สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กช็อกโกแลตแครนเบอรี่สูตรเค้กช็อกโกแลตง่ายๆผสมโยเกิร์ตและเนื้อแครนเบอรี่เป็นสูตรเค้กที่ไม่ต้องใช้เครื่องตีวิธีการทำไม่ยุ่งยากได้เนื้อเค้กนุ่มฟูใครอยากลองทำเค้กช็อกโกแลตง่ายๆลองดูคลิปนี้เลยเริ่มจากการนำแครนเบอรี่ไปแช่ในน้ำร้อนทิ้งไว้ประมาณ15นาทีจากนั้นเทน้ำทิ้งแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำจากนั้นก็นำแครนเบอรี่มาสับหรือหั่นให้ละเอียดพอหยาบเสร็จแล้วเราก็จะพักแครนเบอรี่ไว้ก่อนต่อไปมาเริ่มตีส่วนผสมแจ็คตอกไข่ใส่ชามผสมจำนวน3ฟองใช้ไข่ไก่เบอร์2ค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลลาเล็กน้อยจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันขั้นตอนต่อไปแจ็คใส่นมสดและน้ำมันใช้เป็นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้เสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปก็ใส่โยเกิร์ตใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติแจ็คใส่1ถ้วยหรือประมาณ125กรัมใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากันขั้นตอนต่อไปเรามาใส่แป้งก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ผงฟูเบกกิ้งโซดาผงโกโก้ร่อนส่วนผสมทั้ง4อย่างลงไปเสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนจนส่วนผสมเข้ากันดีก็เป็นอันเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่แครนเบอรี่ที่เราสับพอหยาบไว้ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นเราก็จะไปใส่พิมพ์เค้กเลยค่ะส่วนผสมที่ได้ไม่ข้นไม่เหลวเกินไปประมาณนี้จากนั้นนำไปใส่พิมพ์เค้กเลยวันนี้ใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์4573หรือประมาณ600 ml ใส่ได้2ถาดฟอยล์ถาดละประมาณ400กรัมก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแจกท็อปปิ้งด้านบนด้วยแครนเบอรี่ที่เหลือจากนั้นเราก็นำเข้าอบกันเลยค่ะอบที่อุณหภูมิ170องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ25นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตาเช็คสุกง่ายๆด้วยการใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มรสชาติหวานน้อยมีความเปรี้ยวของแครนเบอรี่มาตัดกับความเข้มข้นของผงโกโก้ก็อร่อยเข้ากันพักเค้กไว้จนเย็นแล้วจะทานเลยแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเพิ่มความอร่อยด้วยการใส่ช็อกโกแลตกานาชก็อร่อยเข้มข้นไปอีกแบบวิธีการทำช็อกโกแลตกานาชก็ผสมดาร์กช็อกโกแลตและวิปปิ้งครีมแล้วนำไปเวฟให้อุ่นจากนั้นนำมาคนให้ละลายเข้ากันพักไว้ในตู้เย็นจนเซ็ตตัวแล้วก็นำมาราดบนหน้าเค้กได้เลย
เค้กช็อกโกแลตแครนเบอรี่สูตรนี้ทำง่ายมากๆ เป็นสูตรเค้กที่ไม่ต้องใช้เครื่องตี เป็นสูตรเค้กที่ไม่หวานทำเองได้รสชาติหอมอร่อย หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลองทำดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ